สวัสดีครับพบกับช่องยูโรชาแนลนะครับอันนี้จะมาให้ชมรถ10 ล้อสเกล1:14นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก่อไปด้วยนะครับคานหน้านะครับมีล้อก็คานหน้าชุดแหนบนะครับนี้ก็สั่งมาจากต่างประเทศนะครับส่วนเซอร์โวจะเป็นเซอร์โว25 กิโลกรัมนะครับในการชักเลี้ยวแล้วก็มีตัวของมอเตอร์กับสปีดเนี่ยผมกำลังสั่งอยู่ครับของยังมาไม่ถึงแล้วก็มีอันเนี้ยชุดล็อกหัวเก่งนะครับก็เกียร์เป็นของลิซูนะครับตัวนี้เป็นลิซูที่มันเป็นเกียร์ที่มันใช้เป็น6x6ครับที่มีต่อล้อตรงนี้ด้วยนี่ครับแต่ผมใช้เป็นแบบนี้ครับชอบของเกียร์ชุดนี้ครับก็เลยซื้อก็มีชุดแหนบนี่นะครับชุดแหนบนี้ผมสั่งมา2ชุดหนึ่งมันจะมี2ชิ้นหนึ่งมันยาวประมาณ1 เมตรนะครับแล้วก็มาตัดนะครับชุดนี้ของผมประมาณ60 กว่าเซนถ้าจำไม่ผิดน่าจะ62 เซน63 เซนครับยาวทั้งตรงนี้ครับถึงตรงนี้เลยประมาณ63 เซนนะครับใหญ่ๆนิดนึงครับชอบใหญ่ๆแล้วก็อันเนี้ยก็ตัดครึ่งแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบว่าจะเอาดั้มประมาณกี่เซนนะครับอันเนี้ยผมเอาดั้มอยู่ที่47 เซนนะครับจะให้เป็นกระบะดั้มตรงนี้ครับยาวกระบะดั้มยาวตรงนี้ครับประมาณ47 เซนนะครับต่อไปเลยนะครับก็จะมีชุดตรงนี้เขาเรียกเป็นอะไรชุดเกียร์ตรงกลางครับผมจำชื่อไม่ได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับนี่ผมซื้อมาผิดนะครับซื้อมาผิดแต่ก็เอาเหมือนเดิมครับไม่อยากซื้อใหม่เปลืองตังค์นะครับก็ชุดเพาชุดเพาตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไรครับชุดเพาปะนี่ผมก็ไม่อะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้ตรงเนี้ยผมยาวประมาณ16 เซนมันไม่ถึงตรงเนี้ยมันเหลืออยู่ประมาณ5 เซนนะครับผมก็เลยต้องซื้อเพิ่มประมาณ4 เซน5 เซนนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยววันนี้สั่งมาแล้วครับแต่รอของมาถึงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ชุดเพาหลัง2 ตัวนะครับสองตัวนี้นะครับอันนี้ผมสั่งมาอยู่ในไทยนะครับสั่งจากไทยสอบถามผมได้นะครับว่าผมซื้อจากเว็บไหนยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เข้ามาได้นะครับชุดนี้จะสั่งในไทยจะถูกกว่านะครับชุดนี้เป็นของลิซูนะครับทั้ง2 ตัวเลยเขาประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะยกข้างล่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงชุดนี้จะไม่ใช่ดิฟล็อกนะครับถ้าดิฟล็อกมันจะมีตรงนี้ด้วยผมไม่ใช่ครับงบน้อยครับตังค์ไม่ถึงนี่ครับยกได้สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับนี่ครับตรงนี้ส่วนข้างหน้านะครับอันนี้ผมก็ขาดตัวเซอร์โวครับเปลี่ยนเกียร์เซอร์โวเปลี่ยนเกียร์นะครับอันนี้ก็ครบกันหมดแล้วเหลือไม่กี่ชิ้นจะได้วิ่งแล้วครับอันนี้ผมก็ทำมาเกือบปีครับเจ็บทีละนิดทีละหน่อยครับคนไหนที่อยากเล่นนะครับแต่งบน้อยก็ค่อยซื้อสามารถสอบถามผมได้นะครับว่าผมซื้อมาจากไหนผมซื้อชิ้นละกี่บาทไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ผมก็ทำมาเป็นปีแล้วครับกว่าจะได้เล่นอีกไม่นานครับเดี๋ยวรีวิวตอนที่เล่นมาให้ดูนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆ
ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องยูโร Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ